สวัสดีจ้าวันนี้จะพามาเที่ยวชมบริเวณท้องทุ่งนาพร้อมกับนกหลากหลายสายพันธุ์เยอะมากไปชมกันเลยจ้านกเยอะมากมายใครรู้บ้างว่าเป็นนกอะไรบอกด้วยนะจ๊ะเหมือนพายุหมุนเลยเนาะนกอ่ะค่อยๆไปแล้วนะเยอะมากไม่รู้นกอะไรเขาเรียกนกอะไรไม่รู้อ่ะนกกระจิบนกกระจาบหรือเปล่าโอ้โหอย่างกับพายุนกเลยอ่ะมาได้ไงไม่รู้อ่ะอู้เยอะมากมาย
เยอะมากเลยไม่รู้นกอะไรเยอะมากเนาะไม่รู้นกอะไรจิบจิบจับจับอันนี้บ้านจัดสรรนะบ้านเอื้ออาทรขอบคุณที่เข้ามารับชมและสวัสดีจ้า